สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพบกับคิมและหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนนมสด2ลิตรนะครับของเมจิเป็นตัวแกลลอน2ลิตรซึ่งลักษณะก็คือเป็นบรรจุภัณฑ์นมนะครับเนื้อพลาสติกก็ค่อนข้างพอใช้ได้ตัวนี้นะครับแต่เป็นพลาสติกแบบนิ่มนะครับจะนำตัวเนี้ยกลับมาใช้ประโยชน์ใช้สอยกันอีกครับภายในครัวเรือนภายในบ้านกันนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกใส่บรรจุนม2ลิตรครับ